ที่อยู่บนหัวผมไม่ใช่หมวกนะครับแต่มันคือลำโพง Garden Speaker หรือว่าลำโพงในสวนจากโตอะนั่นเองครับจุดเด่นของลำโพงตัวนี้ก็คือเป็นลำโพงกันน้ำที่สามารถเอาไปวางไว้ outdoor ได้เลยนะครับเปิดเพลง background music เอาไปกระจายตามที่ต่างๆของสวนได้พื้นที่ครอบคลุมเสียงค่อนข้างกว้างเลยนะครับผมไม่ว่าจะสวนกว้างแค่ไหนก็เอาลำโพงตัวนี้ไปกระจายตามจุดต่างๆได้ซึ่งวัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับฐานเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเสาเป็นอลูมิเนียมแล้วก็ตัวหัวเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันทำสีอย่างดีกลมกลืนไปกับสถานที่แน่นอนนะครับผมและตัวลำโพงเขาจะซ่อนอยู่ระหว่างตรงนี้ครับลำโพงอยู่ตรงนี้เป็นลำโพงขนาด12เซนนะครับกระจายเสียงไปรอบๆ360องศาแบบนี้ถือว่าเป็นลำโพง background music ที่ค่อนข้างเนียนตาแล้วก็ให้เสียงที่ดีเลยเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกัน For all the times you stood by me For all the truth that you make me see For all the joy